สวัสดีค่ะคุณผู้ชม Guten Morgen Good Morning ค่ะ ขอต้อนรับสู่ Honey Bee Story อีกครั้งนะคะ คลิปที่แล้วเราพาไปเที่ยวที่ทานน้ำแข็งที่ใหญ่ที่สุดของเทือกเขาเอลป์ในประเทศสวิตเซอร์แลนด์แล้ว วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมมาสัมผัสกับน้ำตกที่ใหญ่ที่สุดในยุโรปกันค่ะเริ่มการเดินทางของเราวันนี้อากาศดีมากๆท้องฟ้าแจ่มใสค่ะเหมาะสำหรับการไปเที่ยวออกมาสูดอากาศบริสุทธิ์ค่ะวันนี้เราเดินทางโดยรถยนต์ระหว่างทางเราก็จะเห็นวิวทิวทัศน์ที่สวยงามทั้งสองข้างทางเลยขณะที่เราขับรถผ่านระหว่างเมืองนะคะเราก็จะเห็นอาคารบ้านเรือนของคนสวิตที่ตกแต่งประดับประดาด้วยดอกไม้ชนิดต่างๆบรรยากาศมันช่างดูสวยงามและสดชื่นจริงๆเลยค่ะบ้านเรือนที่นี่นะคะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวคนที่นี่เขาอนุรักษ์ตึกโบราณตึกบางตึกเนี่ยอายุเป็นร้อยปีเลยนะคะบางสถานที่เนี่ยอนุรักษ์ไว้เป็นโรงแรมหรือว่าเป็นออฟฟิศสำนักงานค่ะตั้งแต่นั่งรถมานะคะระหว่างทางก็จะเห็นว่าคนที่นี่เขาเคารพกฎจราจรมากๆถ้ามีคนเดินข้ามถนนตามกฎหมายคนขับจะต้องจอดรถทันทีให้คนเดินข้ามถนนค่ะเพราะถ้าเขาไม่จอดอาจจะโดนจ่ายค่าปรับซึ่งแพงมากๆเลยค่ะแต่ก็มีข้อดีนะคะเพราะว่ามันช่วยลดอุบัติเหตุและเพื่อความปลอดภัยของคนเดินข้ามถนนค่ะและตอนนี้เราก็มาถึงน้ำตกที่ใหญ่ที่สุดในยุโรปกันแล้วนะคะน้ำตกแห่งนี้ชื่อว่าน้ำตกไรน์ค่ะข้อมูลของน้ำตกไรน์น้ำตกไรน์เป็นน้ำตกที่ใหญ่ที่สุดในยุโรปตั้งอยู่บนแม่น้ำไรน์ค่ะและตั้งอยู่บนพรมแดนระหว่างเมืองชัฟเฮาเซนกับเมืองซูริกค่ะน้ำตกแห่งนี้เป็นน้ำตกที่มีน้ำสีเขียวฟ้าใสสะอาดความกว้างของน้ำตกมีความกว้างประมาณ150 เมตรและก็มีความสูงถึง23 เมตรค่ะสำหรับที่นี่นะคะเขาจะมีบริการล่องเรือชมทัศนียภาพรอบๆน้ำตกค่ะและเรือนี้ก็จะพาเราไปที่เกาะกลางแล้วก็จุดชมวิวของน้ำตกนะคะราคาค่าบริการของเรือเนี่ยราคาประมาณ8 สวิตฟรังซึ่งคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ280 กว่าบาทค่ะระยะเวลาในการร่องเรือชมทัศนียภาพรอบๆน้ำตกนะคะใช้เวลาประมาณ30 นาทีค่ะใกล้ๆกับบริเวณที่จอดเรือนะคะก็จะเห็นเป็ดหลายตัวมากๆเลยซึ่งลักษณะของน้องเป็ดที่นี่ก็ไม่เหมือนกับเป็ดที่เมืองไทยนะคะแต่ก็น่ารักมากๆเลยค่ะหลังจากที่เราลงเรือแล้วก็ชมทัศนียภาพมาได้สักพักนึงนะคะตอนนี้เรามาถึงใกล้จุดของน้ำตกแล้วไปชมกันเลยค่ะว่าจะสวยงามขนาดไหนกระแสน้ำที่นี่นะคะไหลแรงมากน้ำไหลเชี่ยวมากๆเลยค่ะความแรงของกระแสน้ำในฤดูหนาวนะคะมีความแรงประมาณ250 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีและในฤดูร้อนความแรงของกระแสน้ำจะมีประมาณ700 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีค่ะ
และด้วยความแรงของกระแสน้ำนี้นะคะทำให้ปลาทั่วไปไม่สามารถว่ายขึ้นบริเวณน้ำตกได้ค่ะแต่มีเพียงปลาชนิดเดียวที่สามารถว่ายน้ำขึ้นได้นะคะคือปลาไหลค่ะเพราะว่าเขามีเทคนิคเฉพาะตัวค่ะจากบริเวณนี้นะคะเราจะเห็นปราสาทที่อยู่บนยอดเขาที่อยู่ติดกับน้ำตกนะคะชื่อว่าปราสาทเราเฟิลค่ะซึ่งหลังจากที่เราชมทัศนียภาพของน้ำตกเรียบร้อยแล้วเราจะพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศที่ปราสาทกันค่ะหลังจากที่เราได้ชมทัศนียภาพของน้ำตกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะจากนั้นเราก็จะไปเยี่ยมชมสถานที่สำคัญใกล้บริเวณน้ำตกก็คือปราสาทเราเฟิลนั่นเองค่ะระหว่างทางที่เราเดินไปปราสาทเราเฟิลนะคะเราก็เห็นสัญลักษณ์กุญแจคล้องกันนะคะซึ่งเป็นสัญลักษณ์ยืนยันความรักของคนหลายๆคู่ที่นำแม่กุญแจนะคะที่มีชื่อของทั้งสองคนไปคล้องตามสะพานแล้วก็โยนลูกกุญแจทิ้งไปนะคะเขาเชื่อว่าทำให้ความรักของคนทั้งคู่ยืนยาวนานตราบชั่วนิรันดร์ค่ะปกติแล้วเราเคยเห็นสัญลักษณ์นี้ตามสถานที่ท่องเที่ยวบางที่ในเมืองไทยนะคะแล้วก็ประเทศเกาหลีหรือประเทศญี่ปุ่นค่ะไม่คิดว่าเราจะเห็นสัญลักษณ์แบบนี้ในยุโรปเหมือนกันค่ะและเราก็มาถึงหน้าปราสาทเราเฟิลแล้วนะคะเป็นบริเวณทางเข้าของปราสาทนะคะปราสาทแห่งนี้สร้างเมื่อปี858ค่ะโดยเป็นปราสาทของบารอนเราเฟิลนะคะจากนั้นก็มีการเปลี่ยนเจ้าของไปเรื่อยๆเลยนะคะปราสาทแห่งนี้ปัจจุบันเนี่ยเป็นพิพิธภัณฑ์ร้านอาหารแล้วก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวของเมืองนี้นะคะและนี่เป็นบริเวณหน้าต่างของปราสาทนะคะเราสามารถมองเห็นวิวของน้ำตกได้อย่างดีเลยค่ะซึ่งเป็นจุดชมวิวที่สวยงามมากๆเลยนะคะและนี่เป็นบรรยากาศภายในปราสาทนะคะก็จะมีรูปภาพของเจ้าของปราสาทหลายยุคหลายสมัยค่ะแล้วเราก็จะเห็นบรรยากาศภายในห้องต่างๆภายในปราสาทค่ะแล้วก็ปิดท้ายกันด้วย
ทัศนียภาพของประเทศสวิตเซอร์แลนด์กันนะคะ แล้วก็เมืองซูริกค่ะซึ่งเป็นเมืองที่อยู่ใกล้กับบริเวณน้ำตกนะคะเราจะเห็นบรรยากาศรถจักรยานเยอะแยะมากมายเลยนะคะเพราะว่าคนที่นี่ชอบปั่นจักรยานค่ะแล้วมาจอดใกล้ๆกับสถานีรถไฟจากนั้นก็ขึ้นรถไฟไปทำงานค่ะสถานีรถไฟแห่งนี้ขึ้นชื่อว่าเป็นสถานีรถไฟที่ตรงเวลาที่สุดแห่งหนึ่งในโลกก็ว่าได้เลยนะคะเพราะว่าคนสวิตขึ้นชื่อเรื่องการตรงต่อเวลามากๆเลยค่ะแล้วถ้าคุณพลาดรถไฟไปเพียงแค่1 นาทีนะคะก็ทำให้ตกรถไฟได้เลยค่ะหวังว่าคุณผู้ชมจะชอบคลิปนี้นะคะถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง Honey Bee Story ด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ